สวัสดีครับผมกำลังจะซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนอัปเกรดให้ที่บ้านนะครับเป็นสวิตช์8พอร์ตก็ลังเลอยู่ว่าจะเอาตัวไหนดียี่ห้อไหนดีนะครับก่อนหน้านี้เคยใช้ TP-Link นะก็มาเจอว่า Mercusis ก็เป็นยี่ห้อของ TP-Link เป็นยี่ห้อลูกนะครับตัวนี้เป็น 10/100/1000 หรือว่า Gigabit Switch นะครับเป็น8พอร์ต Desktop Switch นะรุ่น MS 108 GS นะครับเป็นเคสเหล็กด้วยนะเห็นเขาบอกว่าใช้งานได้ดีแล้วก็ราคาผมเห็นแล้วตกใจเลยนะครับราคาลดสุดแล้วเหลือ352 บาทก็เลยตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เพราะว่าถูกดีถ้าเกิดของตัวเต็มที่เป็น TP-Link 8พอร์ตเคสเหล็กก็จะอยู่ที่ประมาณ600 กว่าบาทนะครับตัวนี้ราคาครึ่งหนึ่งเลยก็เลยถือโอกาสซื้อมาใช้งานแล้วก็เอามารีวิวด้วยนะครับตัวนี้เป็น Full Gigabit Port นะครับเข้าใจว่าหมายความว่าทุกพอร์ตเป็น Gigabit นะและ Plug and Play เสียบใช้ได้เลยนะครับ Power Save ประหยัดพลังงานแล้วก็มีเคสเหล็กสามารถที่จะใช้งานเย็นแล้วก็คงทนนะครับลักษณะหน้าตาเขาก็ดูสวยดีนะมาดูด้านข้างนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็น8พอร์ต Full Gigabit Switch โอเคเหมือนกันนะครับจุดเด่นๆของเขาผมก็ชอบในเรื่องของเคสเหล็กนี่แหละครับน่าจะระบายอากาศได้ดีเย็นแล้วก็แข็งแรงนะครับสามารถวอลเมาส์ได้ด้วยตัวนี้รับประกัน 3 ปีนะครับ Mercusis 3 year warranty มีเบอร์โทรด้วยนะครับเป็นสินค้าที่นำเข้าโดย TP-Link Enterprise ประเทศไทยนะครับในกล่องก็จะมีตัวสวิตช์นะครับตัวนี้เป็นเคสโลหะนะแล้วก็ค่อนข้างสวย Mercusis 8พอร์ต Gigabit Desktop Switch นะครับพอร์ตที่1ถึงพอร์ตที่8แล้วก็มีไฟสถานะใช้อะแดปเตอร์ 3.5 นะครับแล้วก็5โวลต์ 0.6 แอมป์เป็นอะแดปเตอร์มาตรฐานนี่แหละครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้สามารถล็อกได้นะครับด้านล่างก็จะมีเขียนเอาไว้ Mercusis นะครับค่อนข้างดูสวยแล้วก็ Simple ใช้ง่ายนะครับในกล่องก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้อะแดปเตอร์ตัวนี้ก็มีหมุดการลื่นนะเป็นขาเพื่อที่จะยกให้เขาระบายอากาศนะครับก็ดีเลยตัวนี้ก็เป็นคู่มือ installation guide นะครับง่ายมากตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่เสียบไฟบ้านเราได้เลย5โวลต์ 0.6 แอมป์นะครับจ่ายไฟ5โวลต์ 0.6 แอมป์ก็ถือว่ามาตรฐานไม่กินไฟตัวนี้เป็นแจ็ค DC 3.5 นะครับมาตรฐานทั่วไปอะแดปเตอร์หาซื้อง่ายลองเปิดทดสอบใช้งานอย่างง่ายนะครับผมก็จะเปิดไฟก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้ขึ้นมาเป็นไฟ power นะครับแล้วก็บูตตามปกติการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าเป็นมาตรฐานลองทดสอบเสียบสายแลนครับตัวนี้เสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับมาดูกันว่าลักษณะการทำงานจะเป็นยังไงมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะครับมีไฟอยู่1ดวงเป็นไฟสีเขียวเป็นกิกะบิตนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ผมก็จะเสียบ1พอร์ตตัวนี้เป็นอัพลิงก์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ตไปยังโน้ตบุ๊กนะครับเพื่อทดสอบ Transfer Data ก็ต่อง่ายๆแบบนี้เลยปกติผมก็จะเอาไปขยายพอร์ตที่ห้องสตูดิโอที่รีวิวนะครับก็ทดสอบยังไงให้ชมว่าเขาเสถียรหรือเปล่าเลือกเคสเหล็กเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะระบายอากาศได้ดีกว่าผมสามารถที่จะโยกย้ายได้ง่ายๆอะไรทับได้ขูดขีดข่วนไม่เป็นไรนะครับชอบเคสเหล็กมากกว่าครับผมจะทดสอบคัดลอกข้อมูลจาก NAS 2 ตัวทีละตัวมาดูกันว่าเขาจะ transfer ได้เร็วแค่ไหนตัวนี้จะเป็น NAS Synology DS420 Plus นะครับผมก็จะคัดลอกแบบนี้เลยนะถือว่าก็ค่อนข้างเร็วนะครับนี่เป็นกิกะบิตแล้วนะเร็วขนาดนี้ถือว่าเต็มนะครับมาดูเรื่องของการ transfer ว่าเร็วขนาดไหนตอนนี้สังเกตดูนะครับ Ethernet เขาก็วิ่งเต็มเลยนะตัวนี้คือพอร์ตแลนที่ผมเสียบผ่านสวิตช์นะครับตัวไฟก็จะกระพริบธรรมดานะครับเป็นเหมือนสวิตช์โลคอสนะครับแต่ใช้งานได้ดีปกติถ้าเป็น TP-Link อีกตัวหนึ่งเนี่ยไฟมันจะกระพริบเร็วกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาการ Transfer Data ถือว่านิ่งๆเลยอยู่ที่930ถึง960นะครับนี่คือเกือบจะเต็มท่อแล้วนะมีขึ้นไปถึง960ด้วยด้านล่างนะครับ916นะถือว่านิ่งดีสังเกตดูกราฟครับอยู่ด้านบนตลอดนะครับสปีดสูงกว่า900นี่ถือว่าโอเคมากๆกับการ Transfer Data สวิตช์ตัวนี้ยืนยันครับดูนิดนึงนะครับว่าเขาเร็วขนาดไหนนี่นะครับกราฟนิ่งๆเลยอยู่ที่ประมาณ110 เมกะไบต์ per sec นะครับถือว่าใช้ได้เยี่ยมเลยนะครับ
จากการทดสอบก็ยืนยันให้ครับว่าเขาทำงานได้ดีใช้งานได้ดีสวิตช์เป็นเคสเหล็กนะครับโลหะระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็ไฟก็กระพริบเร็วขึ้นถ้าเกิดว่าทานเฟอร์ดาต้าไม่เยอะกระพริบช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าทานเฟอร์ดาต้าเร็วก็จะกระพริบเร็วขึ้นอีกนะครับแต่ก็จะต่างจากตัว TP-Link นะ TP-Link เนี่ยสปีดเขาจะเร็วมากๆนะครับตัวนั้นก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ของเขาตัวนี้เป็นแบรนด์ย่อยนะครับ Mercusys ก็ไม่เลวครับกับการเอามาใช้งานในบ้านนะครับก็เอามายืนยันให้ประมาณนี้ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะกดตามลิงก์ใต้คลิปไปดูโปรโมชั่นได้เลยผมเลือกร้านที่ถูกที่สุดแล้วผมซื้อมาฝากไว้ให้นะครับหรือว่าท่านใดที่มีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนอยากรู้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ